สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจุ๊บก็จะพามาเที่ยวสวนสัตว์กันแต่ว่าตอนนี้สวนสัตว์ปิดแล้วนะคะเพราะว่ามัน5 โมงเย็นแล้วเขาก็จะรอให้คนที่เข้ามาแล้วออกไปตอนไหนก็ได้นะคะเขาไม่เช็คเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะว่าสวนสัตว์หลังจากที่เขาปิดแล้วมันเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะแมวน้ำเขาก็ยังเล่นน้ำตามปกตินะคะสงสัยเขาจะมีเขานอนอยู่นี่เลยมั้งไม่ต้องเข้าห้องนอนเหมือนสัตว์อย่างอื่นนะคะสัตว์บางชนิดเขาก็ต้องให้เข้าห้องนอนนะคะนี่ How you doing? so Henry Hi ลูกกระต่ายค่ะน่ารักน่ารักชิมังน้อยเต็มไปหมดเลยไปแล้วนกกระเรียนค่ะเพื่อนๆที่วิสคอนซินนะคะเรามีนกกระเรียนทั้งหมด2 สายพันธุ์ค่ะมีเยอะมากขับรถไปตามชนบทนะคะจะเจอเป็นคู่ๆนะคะเขาชอบอยู่เป็นคู่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาโชว์ให้ดูนะคะว่ายกขี้ช้างยังไงยกไม่ขึ้นค่ะนี่นะคะก็เป็นไก่งวงป่าที่อาศัยอยู่แถวนี้นะคะเขาอาศัยอยู่แถวสวนสัตว์แต่ว่าเป็นไก่ป่านะคะเขาก็จะออกมาหากินแถวนี้แล้วค่ะเวลาร้อนๆเขาก็จะเปิดสเปรย์ให้นะคะสเปรย์น้ำวันนี้ร้อนมากเลยค่ะนกยูงเยอะมากค่ะแต่วันนี้เจอแต่ตัวเมียเราอยากเจอตัวผู้ที่โชว์หางสวยๆหน่อยต้องเดินตามหากันหน่อยร้องกันใหญ่เลยเดี๋ยวไปดูกันเขาลำแพนโชว์ค่ะสวยมากเลยนั่นคือเต่านะคะตรงนี้ตัวผู้เยอะมากเลยค่ะแล้วเหมือนว่าเขาจะร้องทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะตอนนี้ฝนกำลังจะตกค่ะ เราจะโดนฝนไหมนี่นะเขาเต้นโชว์สาวด้วยนางดูท่าจะชอบนะนี่พี่คนนี้จับอยู่บนประตูนะคะนี่พี่เขาเฝ้าประตูพี่คนนี้ก็อยู่ตรงนี้เท่มากเลยเท่มากเลยพี่แก๊งของเราค่ะตอนนี้นะคะฝนก็ตกแล้วนะคะเพื่อนๆดูใครตากฝนด้วยนี่กระสู้ค่ะแล้วก็มีอยู่ใกล้ๆจุ๊บโอ้โหอยู่ใกล้มากไปแล้วค่ะเปียกแล้วเมื่อกี้วิ่งหนีฝนกับเพื่อนมาอยู่ในร่มพอมาถึงเขาถึงคิดออกว่าเขาเอาร่มมาด้วย เปียกหมดเลยตอนนี้นะคะเราก็ติดฝนอยู่นี่ค่ะยังไปไหนไม่ได้ Need some water? ทำไงดี นี่ก็เป็นฝนแรกของเขานะคะเขากลัวล่มกลัวฝนกลัวไปหมดเด็กไม่เคยถูกฝนพอเดินใกล้จะถึงทางออกนะคะฝนก็หยุดตกแล้วค่ะนี่แต่ดูข้างหลังจุกรลูกที่2กำลังตามมาค่ะวันนี้ก็เลยไม่ได้ดูทั่วสวนสัตว์เลยแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันหน้าลองใหม่นี่นะคะดูฟ้าที่ไม่มีฝนแล้วมันก็กำลังคลืบคลานเข้ามาได้กินฝนด้วยค่ะนี่ทางนี้ฟ้ายังสว่างอยู่ป่ะกลับบ้านกลับบ้านดีกว่านี่
ไอ้น้ำเต็มเลยค่ะ ไป อู้น่ากลัวไหมคะ เหมือนทอร์นาโดเลย ที่นี่มีทอร์นาโดด้วยนะคะ แต่ว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะเป็นแต่มันดูน่ากลัวมากเหมือนทอร์นาโดมากเห็นไหมเพื่อนๆอู้ไอ้น้ำค่ะ ลมมาแล้วค่ะ ลมปากลับบ้าน Oh, it's coming. กลับบ้าน โอ้ เอาละ In the car. อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จอยน้อยนะครับติดฝนอยู่ในรถค่ะ ต้องหาเรื่องเอนเตอร์เทนให้จอยน้อย